ขึ้นชื่อว่าแก๊งก็ย่อมต้องมีคู่แข่งแก๊งอเมริกาเจ้าถิ่นจะปล่อยให้แก๊งเม็กซิโกมาเหนือกว่าได้อย่างไรและถ้าเป็นเรื่องยาเสพติดมันก็ต้องมีเรื่องสวยมาเกี่ยวข้องเพราะยาเสพติดมีผลประโยชน์มากมายสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังที่ผมจะมาเล่าในวันนี้มีชื่อว่า Savage ปี 2012 เป็นเรื่องราวความรักระหว่าง3คนผัวเมียที่ต้องถูกแก๊งเม็กซิโกเข้ามาคุกคามถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับหนังเริ่มภายในห้องที่ปิดมิดชิดมีคนถูกจับมัดนั่งกับพื้นทุกคนมีสีหน้าหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดและภาวนาว่าอย่าให้เป็นเหมือนที่พวกเขาคิดมีเสียงเลื่อยยนต์ดังคำรามขึ้นแล้วภาพก็ตัดมาที่ริมทะเลแห่งหนึ่งโอฟิเลียหรือโอเธอจะเป็นผู้เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาและถึงเธอจะเป็นคนเล่าแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนจบเรื่องราวตั้งแต่แรกเกิดขึ้นที่ลากูน่าบีชในแคลิฟอร์เนียเมืองชายหาดที่มีแต่ความสุขและความสนุกตำรวจในชุดขาสั้นขี่จักรยานตรวจตารักษาความปลอดภัยแน่นอนว่าบ้านทุกหลังที่นี่ราคาจะแพงหูฉี่โออยู่ในบ้านหรูริมหน้าผาและกำลังปฏิบัติภารกิจลับอยู่กับชอนเป็นอดีตทหารที่เคยผ่านสมรภูมิอิรักและอัฟกานิสถานหลังจากปลดประจำการแล้วชอนก็มีเงินเก็บเพียบชอนไม่ใช่คนอ่อนหวานเขามีแต่ความแข็งกร้าวและโอก็คิดว่าเรื่องเซ็กนี่แหละที่จะช่วยผ่อนคลายบาดแผลจากสงครามให้กับชอนได้หลังภารกิจลุล่วงชอนก็เช็คปืนเหมือนที่เคยทำทุกวันส่วนโอเปิดกล่องเหล็กเล็กๆแล้วหยิบกัญชามานั่งดูดอย่างสบายใจเจ้าสิ่งนี้มันสามารถทำให้เธอสงบและผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีชอนเปิดโน้ตบุ๊กเพราะมีข้อความเข้ามาสิ่งที่เขาได้เห็นมันทำให้ตะลึงไปชั่วขณะโอเข้ามาดูก็อึ้งไปด้วยในคลิปที่ถูกส่งมามันเป็นการฆ่าตัดคออย่างเหี้ยมโหดหัวคนเกลื่อนพื้นร่างที่ไร้หัวถูกแขวนไปทั่วนำซ้ำชายในคลิปยังใช้เท้าเขี่ยหัวอย่างไม่ใยดีโอคิดว่าที่อิรักแต่ชอนมองแค่นี้ก็รู้ว่าที่เม็กซิโกมีข้อความเข้ามาคนพวกนี้โง่จึงต้องตายทำตัวให้ฉลาดอย่าให้ต้องลงมือเราแค่อยากคุยด้วยเท่านั้นเวลาและสถานที่จะบอกอีกทีโอถามเบนอยู่ที่ไหนชอนบอกอยู่แอฟริกาซึ่งชอนกับเบนเป็นเพื่อนรักกันมากเข้าขั้นสีปึกและสองคนนี้ก็เป็นเจ้าของกัญชาที่ดีที่สุดในโลกจากนั้นสักพักเบนก็กลับมาถึงโอลงไปต้อนรับเบนมักจะเรียกเธอว่าแม่ดอกบัวน้อยเบนมีความอ่อนหวานต่างจากชอนแบบสุดขั้วในขณะที่หน้าจอคอมชอนก็ได้รับข้อความยินดีต้อนรับเบนกลับบ้านและนัดให้ไปพบที่โรงแรมเบลล่าห้อง512พรุ่งนี้ตอน2 โมงแล้วชอนก็มารับเบนที่หน้าประตูทั้งคู่สวมกอดกันทั้ง3คนผัวเมียก็พากันเข้าบ้านฟังไม่ผิดหรอกครับชอนและเบนเป็นเพื่อนซีที่มีเมียคนเดียวกันเบนขอบใจที่ชอนดูแลบ้านเป็นอย่างดีชอนก็รับคำชมก่อนโอจะเข้ามาโบกกระบาล1 ฉาดเพราะเธอต่างหากที่เป็นคนเก็บกวาดบ้านเบนเป็นผู้ที่รักและชอบปลูกต้นไม้มากๆชอนขอตัวไปว่ายน้ำเปิดโอกาสให้โอกับเบนทำการขุดท้องร่องตามอัธยาศัยเมื่ออดีตชอนไปเป็นทหารที่อัฟกานิสถานตอนกลับเขาแอบนำเมล็ดกัญชากลับมาด้วยและให้เบนซึ่งจบพฤกษาศาสตร์จากเบิร์กเลย์เพาะมันขึ้นมามันเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดจากนั้นพวกเขาใช้เวลาแค่6 ปีธุรกิจก็เติบโตแบบก้าวกระโดดมีฐานลูกค้ารวมถึงตามคลับต่างๆเบนพัฒนาสายพันธุ์จนในที่สุดมันก็ดีกว่าที่ไหนๆค่า THC ของมันสูงถึง 33% ทั้ง2 คนมีฟาร์มกัญชาที่ดีที่สุดในโลกในแคลิฟอร์เนียนี่เองทั้ง3 คนผัวเมียช่วยกันดูแลต้นกัญชาด้วยความรักกัญชาได้ใช้อย่างคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคหรือใช้ลดความเจ็บปวดใช้ประกอบอาหารหรือใช้เพื่อความบันเทิงจากการคาดคะเนในตอนนี้น่าจะมีลูกค้าถึง15 ล้านคนแล้วราคาส่งออกของมันอยู่ที่ปอนด์ละ $6,000เบนใช้วิถีชาวพุทธเมื่อมีใครติดเงินเขาจะไม่ค่อยทวงแต่กับชอนตรงกันข้ามเขาจะไปเยี่ยมถึงบ้านถ้าใครคิดจะเบี้ยวเบนตั้งมูลนิธิเพื่อเด็กๆในแอฟริกาและเอเชียเขามีความจริงใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเด็กพวกนั้นเบนลงมาคุยกับชอนจึงบอกเรื่องมีคนรู้ว่าเบนกลับมาและอยากเจอพรุ่งนี้เบนบอกเขาจะลองไปดูแต่ชอนไม่เห็นด้วยที่จะไปเบนรู้สึกว่าเขาอยากจะเลิกธุรกิจนี้แต่ชอนก็ยังไม่ยอมอีกเขาไม่อยากปล่อยธุรกิจที่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาเบนถามเรื่องคลิปชอนก็บอกเขาได้เห็นแล้วแต่เขาร้ายกว่าพวกมันเบนสายสันติเขาไม่อยากมีปัญหากับเรื่องแบบนี้และยอมรับตรงๆว่าเขากลัวเบนไม่ได้ทำธุรกิจนี้ขึ้นมาเพื่อฆ่าใครชอนยิ้มแล้วบอกว่ามันก็เหมือนกับสัตว์ป่าถ้าพวกมันได้กลิ่นคาวของความกลัวแล้วมันจะไม่มีทางไว้ชีวิตโอเดินมานั่งระหว่างกลางทั้งคู่จึงหยุดคุยภาพตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งพวกช่างทำสวนมาที่นี่ภายในบ้านแชททนายหนุ่มกำลังบรรจงทำอาหารในสภาพตาแดงก่ำคาริชมาแฟนสาวมาชักชวนทำกิจกรรมแต่แชทขอเวลาเพราะเขากำลังใช้สมาธิอยู่กับอาหารแชทรู้สึกแปลกใจที่มีช่างทำสวนมาถึงบ้าน
เมื่อเปิดประตูออกไปก็แทบหงายหลังลาโดเข้ามาพร้อมกับปืนและพูดเรื่องคดีของโรเบโตที่แชทเคยเป็นทนายให้โรเบโตมีโอกาสยื่นอุทธรณ์แต่แชทกลับไม่ยื่นทำให้โรเบโตติดเพิ่มเป็น20 ปีจากเดิมแค่5 ปีแชทชักชวนลาโดมาทำงานให้เอลซูนดีกว่าเขาแค่ยกหูครั้งเดียวทุกอย่างก็จะเรียบร้อยลาโดยอมให้แชทโทรหาเอลซูนเมื่อแชทต่อสายถึงเอลซูนลาโดก็ยิงแชททิ้งทันทีจากนั้นลาโดก็เอาโทรศัพท์มาคุยกับเอลซูนว่าเขาชื่อลาโดและเอลซูนคงต้องหาทนายใหม่แล้วเอสเตบันเด็กปั้นของลาโดได้ตัวคาริชมาจากข้างบนลาโดสั่งให้ฆ่าเธอเพราะเธออาจเป็นพยานในเหตุการณ์นี้เอสเตบันไม่กล้าจนทำให้ลาโดต้องมายืนบงการข้างๆเอสเตบันจึงต้องยิงเธอจนตายนี่เป็นการฆ่าคนครั้งแรกของเอสเตบันทำให้เขาถึงกับอ้วกแตกจริงๆแล้วลาโดมาที่นี่เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าแชทที่รับเป็นทนายว่าความให้โรเบโตหักหลังเอลิน่าและไปเข้ากับฝ่ายตรงข้ามอย่างเอลซูนหรือไม่เมื่อแน่ใจว่าเป็นอย่างที่คิดก็ลงมือสังหารโดยคนงานที่มาด้วยนั่นก็คือแผนกเก็บกวาดนั่นเองพวกเขาใช้เสียงเครื่องตัดหญ้าและเลื่อยเพื่อกลบเสียงของปืนชอนและเบนนัดเดนนิสเจ้าหน้าที่ปปส.มาคุยเรื่องคลิปที่ได้รับมันน่าจะมาจากกลุ่มคาร์เทลเดนนิสบอกเรื่องแก๊งที่เม็กซิโกตอนนี้กำลังห้ำหั่นกันเพื่อขยายกิจการเบนสงสัยว่าเกี่ยวอะไรกับพวกเขาเพราะแก๊งนี้มีรายได้ถึง35 ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้วเดนนิสบอกพวกนั้นสนใจเบนเพราะเบนมีต้นกัญชาที่มีระดับค่า THC สูงมากต่างกับของพวกมันที่เกรดต่ำกว่าพวกมันอยากให้ชอนและเบนทำงานร่วมกับมันชอนถามเรื่องค่าใช้จ่ายรายเดือนว่าลดลงได้หรือไม่เดนนิสบอกที่เบนและชอนมาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะเขาคอยเคลียร์ทุกอย่างให้และในพื้นที่นี้ก็ไม่มีคู่แข่งฉะนั้นซองจะต้องหนาเท่าเดิมก่อนกลับเบนถามเดนนิสถึงของตัวใหม่ว่าช่วยได้หรือไม่เดนนิสก็ตอบว่าได้ซึ่งเดนนิสมีภรรยาที่ป่วยใกล้ตายเบนให้ของตัวใหม่เพื่อลดการเจ็บปวดของเธอจากนั้นทั้งคู่ก็ไปที่โรงแรมเบลลาวิลชอนพกปืนไปด้วยตามสไตล์ของเขาเบนอยากจะหายไปจากวงการสักพักเพื่อให้อะไรๆมันคลายตัวลงบ้างเบนอยากให้ชอนไปบริจาคของให้เด็กยากไร้ในประเทศต่างๆเหมือนที่เขาทำและย้ำชอนสามารถเปลี่ยนโลกได้แต่ชอนกลับเห็นต่างเราไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้มีแต่โลกเท่านั้นที่เปลี่ยนเราเมื่อขึ้นไปถึงห้องอเล็กซ์เปิดประตูลับปืนของชอนถูกยึดและถอดออกอเล็กซ์ยื่นข้อเสนอการทำธุรกิจร่วมกับกลุ่มคาร์เทลโดยอเล็กซ์มีพื้นที่ปลูกหลายพันเอเคอร์และคนงานรวมถึงช่องทางการขายมีแหล่งเงินทุนให้มีการคุ้มครองเพียงแค่เข้าร่วมกับเขาเป็นเวลาแค่3 ปีเพื่อถ่ายทอดการปลูกและพัฒนาสายพันธุ์กลุ่มคาร์เทลขอส่วนแบ่งเพียง 20% เท่านั้นในช่องแอร์มีกล้องถูกซ่อนอยู่มันถูกส่งไปที่เอลิน่าในเม็กซิโกเธอได้ฟังทุกการสนทนาเบนสงสัยลึกลงไปว่าถ้าเขาขายเป็นมวลจะนับรวมหรือไม่อเล็กยิ้มและตอบก็คงมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยเจมี่ยืนยันที่ 80% ของทั้งหมดเป็นของเบนและหลังจากจบ3 ปีคาร์เทลจะขายทุกอย่างที่เป็นของเบนออกไปมันน่าจะอยู่ที่40 ล้านเหรียญจากนั้นก็จะพิจารณาผู้เข้าร่วมกันใหม่ประโยคนี้เบนและชอนจึงขอตัวไปคุยกันเป็นการส่วนตัวทั้งคู่ออกมาที่ระเบียงด้านนอกซึ่งด้านนอกนั้นทีมงานอดีตซิลเพื่อนผู้ผ่านศึกตะวันออกกลางมาด้วยกันกับชอนสแตนบายที่ด้านนอกและแบ่งหน้าที่กันไลลี่ทำหน้าที่ดักฟังด็อกเป็นคนชี้เป้าแซมและบิลลี่เป็นพลซุ่มยิง4 คนนี้ถ้าอยู่รวมกันเมื่อไหร่บันเทิงเสมอชอนคิดว่าหลัง3 ปีเมื่อพวกมันได้วิชาไปหมดแล้วเขาทั้งคู่ต้องถูกมันฆ่าทิ้งแน่ๆเลยไม่อยากตกลงด้วยและควรฆ่าพวกนี้ให้หมดแต่เบนไม่อยากให้มีใครต้องตายชอนเลยต้องยกเลิกปฏิบัติการเมื่อกลับเข้ามาในห้องเบนบอกอเล็กเขาจะยกธุรกิจนี้ให้ทั้งหมดแต่จะไม่ขอเข้าร่วมด้วยและมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวทางอเล็กคิดว่าลูกค้าของเขาคงไม่คิดแบบนั้นแต่เบนก็ยืนยันคำเดิมเขาอยากจะเลิกและไปสนใจเรื่องธรรมชาติอย่างที่เขาชอบอเล็กเห็นชอนหน้าไม่ดีจึงถามว่าอยากจะพูดอะไรหรือเปล่าเบนถึงกับมองหน้าชอนเขารู้นิสัยเพื่อนเป็นอย่างดีชอนบอกเราไม่มีทางเรียกขี้ของคุณว่าไข่คาเวียร์นั่นก็คือการปฏิเสธข้อเสนออย่างสิ้นเชิงนั่นเองแต่ลาโดไม่เข้าใจสำนวนนี้จึงต้องให้ลูกน้องอธิบายให้ฟังอเล็กคิดว่าทั้งคู่กำลังทำผิดอย่างมหันต์เบนสายสันติไม่อยากให้มีเรื่องรุนแรงจึงขอเวลา48 ชั่วโมงเพื่อกลับมาเจรจาอีกครั้งแต่อเล็กก็ให้เพียง24 ชั่วโมงเท่านั้นตัดมาที่บ้านริมหาดสปินอดีตเจ้าหน้าที่ธนาคารผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีดีใจมากที่ได้รับของฝากจากเบนขอให้สปินจัดการบัญชีของเขาทั้ง3 คนให้ขาวสะอาดที่สุดโยกเงินไปที่ไหนก็ได้สักปีหนึ่งแบบไม่ให้แกะเส้นทางการเงินได้สปินจะโยกมันไปที่อินโดนีเซียเขาทำมันอย่างชำนาญในเวลาไม่นานทุกอย่างก็เสร็จคืนนั้นทั้ง3 คนก็มาดินเนอร์กันเบนบอกเรื่องจะเลิกธุรกิจนี้มันอาจจะสักระยะแล้วค่อยกลับมาทำใหม่คืนพรุ่งนี้ทุกคนจะออกเดินทางไปอินโดนีเซียเบนไปวางระบบน้ำเอาไว้ที่นั่นแล้ว
ชอนบอกเราจะไปกันทั้ง3คนทำให้โอดีใจมากตอนแรกเธอคิดว่าจะไปโดยไม่มีเธอซะอีกขณะที่คุยกันเพลินๆพนักงานเสิร์ฟทำของหล่นชอนหลบและชักปืนขึ้นมาทันทีเบนถึงกับหัวเราะในความระแวงของเพื่อนที่นี่มีเอสเตบันและชิกิต้าลูกน้องของลาโดที่มันนั่งสอดแนมอยู่ด้วยในขณะที่ลาโดมาดูลูกชายแข่งเบสบอลลาโดตะโกนสอนและเชียร์จนเมียก็อายและโค้ชก็รำคาญแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรตอนนี้ชีวิตครอบครัวของลาโดสบายกว่าอยู่ที่เม็กซิโกลูกชาย2 คนแข่งเบสบอลส่วนลูกสาวไปทานข้าวกับเพื่อนๆเพราะที่นี่คือแคลิฟอร์เนียมีโทรศัพท์มาลาโดจึงต้องปลีกตัวออกไปชิกิต้าที่ถูกสั่งให้ดูความเคลื่อนไหวของเบนและชอนโทรเรียกลาโดมาที่นี่เมื่อลาโดเห็นภาพที่เกิดขึ้นก็เลยสับสนกับความสัมพันธ์ของทั้ง3 คนเมื่อกลับถึงบ้านเบนให้ลองปุ้นสูตรเย็นเขาใส่ก้อนน้ำแข็งลงไปในโจแก้วเบนสูตรรวดเดียวแบบไม่เหลือควันหลงให้ใครแล้วยิ้มอย่างเริงรมย์ทุกคนลองสูตรใหม่เสียงของมันเพราะเหมือนฟองอากาศใต้ทะเลที่ขึ้นสู่ผิวน้ำจากนั้นสักพักสงครามแย่งชิงเกาะเต่าก็เปิดฉากลาโดโทรหาเอลิน่าเล่าเรื่อง3 คนผัวเมียให้เธอฟังลาโดถามจะให้ฆ่าทั้งหมดหรือไม่เพราะตอนนี้พวกนั้นเมากันอยู่เอลิน่าต้องการความรู้กับเครือข่ายของเบนและจุดอ่อนของทั้งคู่น่าจะอยู่ที่ผู้หญิงตอนเช้าก่อนออกเดินทางวันนี้ตอนเที่ยงคืนเพื่อนๆของชอนมาเพื่อคุ้มกันไปที่สนามบินโอขอไปช้อปปิ้งที่ห้างเป็นครั้งสุดท้ายชอนจึงให้แฟรงกี้ไปเป็นเพื่อนเพราะคิดว่าเป้าหมายหลักคือเขาทั้ง2 คนไม่ใช่โอกลับมาที่บ้านเพื่อเอาพาสปอร์ตซึ่งบ้านของเธอก็มีฐานะที่ดีตอนนี้แม่ไม่อยู่บ้านเหมือนเคยโอเหมือนอยู่คนเดียวตั้งแต่พ่อของเธอตายไปจากนั้นโอก็ไปที่ห้างโดยมีแฟรงกี้ขับรถตามไปห่างๆมีรถตำรวจเรียกแฟรงกี้ให้จอดแล้วยิงทิ้งโดยไม่ถามสุขภาพสักคำแล้วรถที่ลาโดขับตามมาก็ปล่อยคนงานลงเก็บกวาดทุกอย่างโอเดินช้อปปิ้งโดยมีเอสเตบันและชิกิต้าเดินตามหญิงสาวตาคมคนหนึ่งเดินคุยโทรศัพท์กับแม่สวนมาเมื่อชิกิต้าเห็นเธอก็ผงะและเดินหลบเธอคือแมกดาที่กำลังคุยกับแม่ซึ่งแม่ของเธอก็คือเอลีน่านั่นเองทั้งคู่คุยกันแบบไม่ค่อยลงรอยกันนักทางด้านโอก็ขับรถออกจากห้างโดยมีตำรวจและลาโดขับตามไปทางด้านเบนและชอนมาที่ออฟฟิศจัดการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มแจ้งยกเลิกการค้าทุกสายล้างข้อมูลในคอมรวมถึงใส่ไวรัสลงไปแทนเบนทำให้ทุกอย่างที่นี่ย้อนกลับไปเป็นศูนย์เมื่อเสร็จแล้วก็รอการกลับมาของโอโดยทั้ง2 คนไม่ไปตามที่นัดกับอเล็กไว้มีวิดีโอคอลเข้ามาเมื่อทั้งคู่เห็นก็พูดอะไรไม่ออกโอถูกจับมัดอยู่บนเก้าอี้โดยมีชายใส่หน้ากากยืนคุมสภาพของเธอดูแย่มากน้ำซ้ำมันยังใส่เอฟเฟกต์ตัดคอมาอีกมีเสียงผู้ชายออกมาว่าไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวทั้งนั้นเบนพยายามต่อรองในขณะที่ชอนร้อนทะลุประหลอดและเสียงจริงที่พูดก็คือเอลิน่าเธอใช้ออโต้จูนเพื่อเปลี่ยนเสียงต่อจากนี้ไปเอลิน่าจะเป็นผู้ยื่นข้อเสนอโดยเบนและชอนไม่มีสิทธิ์เลือกเอลิน่าขอคุยกับชอนเพราะเขาเคยดูถูกเธอชอนกล่าวขอโทษแต่ก็เหมือนมันจะไร้ประโยชน์เอลิน่าให้ชอนเอาปืนจ่อปากตัวเองชอนมีท่าทีลังเลเอลิน่าจะสั่งตัดนิ้วโอชอนจึงรีบทำตามที่บอกทันทีเบนรีบเข้ามาห้ามบอกมันมีทางอื่นที่ดีกว่านี้ชอนผลักหัวเบนออกไปอาลีน่าสั่งให้เอานิ้ววางบนไกปืนทุกอย่างเงียบไปชั่วขณะก่อนเอลิน่าจะสั่งให้เอาปืนออกได้เอลิน่าสั่งอย่าพูดเรื่องขี้และคาวีให้ได้ยินอีกเอลิน่าให้เบนส่งของให้ที่เบลาวิสตา300 ปอนด์ภายใน5 ชั่วโมงแล้วก็ตัดสายไปลาโดแนะนำส่วนต่างๆในที่คุมขังให้กับโอเธอต้องอยู่ในนี้โดยมีกล้องวงจรปิดทุกมุมห้องทุกอย่างมีครบยกเว้นอิสระทางด้านเบนมาหาเพื่อนชื่ออีลิกเพื่อยืมของเวลาตอนนี้เหลือเพียง40 นาทีเท่านั้นมันบีบให้คนใจเย็นอย่างเบนขับรถเร็วจนชอนต้องบอกให้ช้าลงเพราะถ้าตำรวจจับทุกอย่างก็จบเหลือเวลา7 นาทีเบนเหยียบ90 ไมล์ต่อชั่วโมงมีรถตำรวจอยู่ข้างหน้าเบนรีบชะลอรถตำรวจก็ยังขับตามมาชอนเตรียมปืนในมือให้พร้อมถ้าต้องยิงตำรวจเขาก็ยอมโอจะต้องปลอดภัยในที่สุดรถตำรวจก็เปิดไซเรนจนได้ทั้งคู่คิดว่ามันคงจบที่ตรงนี้แล้วแต่รถตำรวจกลับเร่งเครื่องแซงไปเท่านั้นเสียงถอนหายใจดังไปทั้งรถถึงจุดนัดส่งของทั้ง2 คนถูกสั่งให้ลงจากรถพวกมันเอาไปทั้งรถทั้งของแต่ก็ยังเหลือรถพวกมันเอาไว้ให้1 คันในรถมีกระเป๋าใส่เงินและโทรศัพท์1 เครื่องเงินในกระเป๋ามีมูลค่าเท่ากับราคาของที่ส่งมอบไปมีสายโทรศัพท์เข้ามาเอลิน่าให้เบนตกลงตามข้อเสนอ3 ปีแต่แล้วก็มีบางอย่างผิดพลาดทำให้ได้ยินเสียงของเอลิน่าจริงๆเอลิน่าจะจับตัวโอ1 ปีถ้าเบนหรือชอนเบี้ยวข้อเสนอโอจะต้องตายอย่างทรมานทางด้านโอเธอถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาและดื่มน้ำบางอย่างที่ลาโดให้ชิกิต้าไปผสมมาให้แล้วปล่อยให้นอนต่อ
การถูกจับนาน1 ปีมันนานเกินไปเบนมีความคิดจะใช้เงินแลกตัวโอออกมาแต่ชอนคิดว่ามันจะใช้จุดนี้เป็นกับดักเมื่อมันได้เงินแล้วมันก็ฆ่าเธออยู่ดีรวมถึงเขาทั้ง2 คนแต่เบนกลับไม่คิดแบบนั้นครั้งนี้มันจ่ายเงินครบมันเป็นธุรกิจแล้วชอนที่ผ่านสงครามมาเขาไม่เคยคิดไว้ใจพวกมันเลยชอนพูดแบบมีอารมณ์ว่าเบนเก่งกว่ามันเรื่องพืชเท่านั้นโอ้ไม่น่าต้องมาเกี่ยวเรื่องนี้เธอมีชีวิตที่โดดเดี่ยวมาตลอดถ้าพวกมันถูกฆ่าเสียตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นเบนถามชอนจะต้องฆ่าทุกคนเลยหรือชอนบอกเขาคือคนที่เอาปืนจ่อปากตัวเองเมื่อกี้และตลอดชีวิตก็ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังเบนนิ่งไปสักพักแล้วก็บอกเขาก็เช่นกันเอสเตบันถูกสั่งให้นั่งเฝ้าโอและอาหารก็มีเพียงพิซซ่าเท่านั้นโอทนไม่ไหวแล้วจึงเริ่มโวยวายอยากคุยกับคนดูแลที่นี่โอเดินมาที่หน้ากล้องวงจรปิดเพราะคิดว่าคงมีคนที่ดูอยู่ซึ่งก็มีคนดูอยู่จริงๆเอลิน่าล้างหน้าไปและฟังไปโอบอกอาจจะไม่มีใครรู้จักแม่ของเธอแต่ถ้าโอเงียบหายไปแบบนี้ในไม่นานแม่เธอจะต้องแจ้งตำรวจหรือ FBI เพื่อออกตามหาเธออยากได้อินเทอร์เน็ตเพื่อบอกแม่ว่ายังมีชีวิตอยู่เอเลนาที่มีลูกสาวอยู่ในช่วงวัยเดียวกันกับโอก็เริ่มให้ความสนใจขึ้นมาโอบอกเธอรู้ว่าต้องถูกขังที่นี่มันอาจจะนานเป็นเดือนหรือปีโอให้ลองคิดถ้าเป็นลูกของคุณจะรู้สึกอย่างไรวันต่อมาเดนนิสก็ถูกเบนโทรตามมาอีกเดนนิสไม่ชอบใจนักกับการเจอกัน2 ครั้งใน1 อาทิตย์เบนต้องการข้อมูลทุกอย่างของกลุ่มคาร์เทลซึ่งถ้าเดนนิสไม่บอกข้อมูลส่วนของเขาจะถูกส่งไปที่ต้นสังกัดของเดนนิสทันทีเขาจึงยอมบอกเมื่อก่อนเอลีนาและเอลซูนเคยทำงานร่วมกันแต่ต่อมาแตกคอกันเองพอสามีของเอลีนาตายเธอจึงได้สืบทอดตำแหน่งเอลีนาสูญเสียลูกชายและแมกดาลูกสาวไปหมดแล้วเธอจึงเหลือตัวคนเดียวเอลซูนจะลงสมัครประธานาธิบดีและถ้าเขาได้รับเลือกเอลีนาจะต้องถูกปราบจนไม่เหลือเอลีนาจึงต้องการเบนเพื่อขยายธุรกิจที่นี่บ้านเอลีนาที่เม็กซิโกมีการคุ้มกันที่ยิ่งกว่าสถานทูตเบนต้องการรู้ข้อมูลของกลุ่มคาร์เทลเดนิสบอกไม่ได้อยู่ในข้อตกลงชอนบอกมันอยู่แล้วพร้อมกับแทงมีดที่มือเดนิสจนทะลุชอนบอกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้โอกลับคืนมาให้ได้ชอนเอามีดออกเดนิสด่าที่ชอนทำร้ายเจ้าหน้าที่ชอนจึงเอาปืนกระแทกที่หน้าไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เดนิสยอมบอกเขาจะลองหาทางช่วยดูแล้วก็ลงรถไปลาโดเอาสเต็กมาป้อนให้โอถึงที่พร้อมบอกถ้าต้องการอะไรบอกเขาตรงๆก็ได้ไม่ต้องถึงเอลีนาวันต่อมาเดนิสมาที่ DEA หรือสำนักงานปราบปรามยาเสพติดเพื่อมาขอข้อมูลกลุ่มคาร์เทลใส่ในการ์ด2 ใบซึ่งมันก็ผ่านฉลุยเพราะเขาเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงแล้วนำมันมาให้เบนนำมันกลับมาที่ออฟฟิศในนั้นมีข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ชื่อของทุกคนอาชีพที่อยู่เงินฝากรวมถึงทรัพย์สินต่างๆและตอนนี้เบนมีเงินเพียง9 ล้านเบนมีความคิดชั่วร้ายบางอย่างเขาจะใช้แผนโรบินฮูดบ้านกลุ่มคาร์เทลน่าจะมีเงินหลายล้านจากนั้นเบนติดต่อหาเอลิน่าเพื่อยื่นเงินสด10 ล้านแลกกับโอแต่เอลิน่าโกงราคาไปถึง15 ล้านเบนคิดว่ามันมากไปและเขาก็มีเงินไม่พอเอลิน่าลดให้เหลือ13 ล้านโดยให้เวลาแค่2 อาทิตย์จากนั้นภาพตัดมาที่โอกำลังเมลหาแม่ของเธอโดยบอกว่ากำลังเที่ยวยุโรปไม่ต้องเป็นห่วงโดยทุกความเคลื่อนไหวเอสเตบันเห็นและก็ทำได้เพียงเห็นใจเท่านั้นหลังจากใช้คอมเสร็จเอสเตบันยกคอมไปแต่ก็ลืมเมาส์โอรอให้เอสเตบันเดินไปไกลกล้องจึงเอาเมาส์ไปคืนให้แล้วพูดเบาๆให้ช่วยหาทางให้เธอได้คุยกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่ลาโดภาพตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ใกล้พรมแดนเม็กซิโกชอนและเบนเฝ้าดูความเคลื่อนไหวพร้อมเพื่อนเดินตายอีก5 คนที่นี่มีทางเข้าออกทางเดียวเท่านั้นเบนตื่นเต้นแต่ก็ยังปากแข็งว่าไม่เป็นอะไรชอนให้โอกาสเบนถอนตัวแต่เขาก็ยืนยันจะทำทุกอย่างเพื่อโอชอนยื่นปูนให้ดูดแต่เบนก็ไม่เอามันยังไม่ใช่เวลาเมาในตอนนี้มีขบวนรถ3 คันแล่นตามกันมาชอนแจ้งให้ทุกคนรู้ว่าเป้าหมายคือคันที่2เมื่อรถคันที่2วิ่งถึงจุดที่ฝังระเบิดเอาไว้ชอนกดทันทีอย่างไม่ลังเลรถได้รับความเสียหายและจอดนิ่งชอนสั่งให้ทุกคนลงจากรถแต่รถคันนี้เป็นแบบกันกระสุนชอนใช้ระเบิดหยอดใส่ถังน้ำมันระเบิดจนรถได้รับความเสียหายและวิ่งต่อไม่ได้พวกมันพากันออกมาจากรถคันที่3ก็ถูกจัดการด้วยระเบิดเช่นกันรถคันแรกขับกลับมาที่จุดเกิดเหตุก็โดน RPG เข้าไปเต็มๆการวางระเบิดและจรวด RPG จัดการพวกที่เหลือได้ไม่ยากคงเหลือเพียงรถคันที่2ที่ชอนกำลังจัดการในที่สุดชอนก็ได้กระเป๋าใส่เงินมาแต่เบนที่อ่อนเรื่องการต่อสู้จึงถูกมันปล้ำแย่งปืนดีที่ชอนเห็นเขายิงหัวมันจนเลือดเปรอะเต็มหน้ากากของเบนในกระเป๋ามี GPS จอนสั่งให้ทิ้งไป
ลาโดมาที่บ้านคาร์เทลเพราะอเล็กซ์โทรตามอเล็กบอกพวกที่ปล้นใส่หน้ากากซานต้าโมเต้พวกนั้นมีกัน5คนซุ่ม3จุดและปลด GPS ที่อยู่ในกระเป๋าลาโดรู้ได้เลยว่าพวกนี้เป็นมืออาชีพและยังมีอุปกรณ์ต่อระเบิด IED ที่มักจะใช้ในอิรักอเล็กคิดว่าควรบอกเรื่องนี้กับเอลีนาเธอน่าจะโกรธมากถ้าหากรู้ที่หลังแต่ลาโดต้องการจะจัดการเรื่องนี้เองในที่สุดโอก็ได้คุยกับเอลีนาเพราะเอลีนาเองก็มีลูกที่อยู่ในรุ่นเดียวกับโอแต่ลูกกลับไม่ค่อยอยากจะคุยกับเธอโอได้คุยแบบเห็นหน้าเธอต้องการตัวช่วยเพื่อขจัดความกังวลเอลีนารู้ว่าโอหมายถึงอะไรเอลีนาถามว่าใช้มานานแค่ไหนแล้วพ่อแม่รู้หรือเปล่าโอบอกพวกเขาไม่สนใจเธอหรอกทำให้เอลีนาอึ้งไปแต่ก็จัดให้ตามที่โอต้องการมีข่าวการปล้นออกทีวีและก็ทันใจอเล็กติดต่อมาเพื่ออยากเจอเบนเดี๋ยวนี้โดยให้ไปคนเดียวเบนมีท่าทีกังวลชัดเจนชอนสั่งให้เบนคิดแค่ว่าพวกมันจับตัวโอไปเท่านั้นและชอนจะคอยช่วยอยู่เสมอเมื่อถึงเวลานัดลาโดอเล็กและเจมี่ก็มาตามนัดเบนที่เคยเป็นคนขี้กลัวแต่ครั้งนี้เขาคุมตัวเองได้ดีเบนถามแบบไม่สนใจว่าลาโดเป็นใครเบนสบตาอเล็กและตอบได้ทุกคำถามแบบไม่ติดขัดเบนทำธุรกิจนี้มา7 ปีเขาไม่เคยมีใครต้องตายเบนไม่ยอมให้เรื่องนี้มาเกี่ยวข้องกับข้อตกลงเด็ดขาดสายตาที่กล้าวแข็งของเบนทำให้อเล็กเชื่อสนิทใจว่าเขาไม่เกี่ยวแต่ไม่ใช่กับลาโดเขายังคงไม่ค่อยเชื่อกับสิ่งที่เบนบอกทั้งหมดจากนั้นพวกลาโดก็กลับไปทุกย่างก้าวของเบนจะอยู่ในสายตาของชอนตลอดจากนั้นลาโดก็มานั่งพ่นกัญชาใส่โอแบบปากต่อปากลาโดให้โอดื่มน้ำผสมบางอย่างเหมือนเคยแล้วหลังจากนั้นโอก็เหมือนจะหมดสติไปแม็กดาที่กำลังควบม้าด้วยความเมามันต้องสะดุดพอเอลีนาผู้เป็นแม่โทรมาและช็อกไปใหญ่เพราะเอลีนาบอกเธอกำลังจะมาที่แคลิฟอร์เนียและลาโดก็ได้รับคำสั่งเอลีนาให้เตรียมพาโอไปแคลิฟอร์เนียเช่นกันสายตาเอสเตบันที่มองลาโดมันทำให้เขารู้สึกไม่พอใจจนต้องถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเอสเตบันนิ่งเงียบโดยที่ไม่พูดอะไรหลังจากลาโดไปแล้วเอสเตบันก็เอาเสื้อมาคลุมให้โอพร้อมกับส่งนมให้ดื่มลาโดกลับมาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นเพื่อพาโอเดินทางมันสั่งให้เอสเตบันพาเธอไปไว้ในรถขนม้าจากนั้นลาโดก็ยิงเอสเตบันทิ้งเพราะลาโดคิดว่าเอสเตบันใจอ่อนเกินไปสำหรับวิถีชีวิตแบบนี้ที่บ้านหรูบนเนินเขาโอถูกพามาพบเอลีนาเธอสั่งให้พาโอไปอาบน้ำและจัดหาทุกอย่างที่เธอต้องการจากนั้นก็หันมาถามลาโดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าเมื่อลาโดตอบว่าใช่ก็โดนเอลีนาตบฉาดใหญ่เธอรู้เรื่องที่ถูกปล้นลาโดอเล็กซ์และเจมี่จะต้องรับผิดชอบเงินจำนวนนี้ทุกคนลาโดถูกด่าสารพัดเอลีนาผิดหวังมากเธอเป็นคนชุบเลี้ยงลาโดมาลาโดกล่าวขอโทษอย่างสำนึกผิดเขาเพียงอยากพิสูจน์ให้ชัดว่าเบนและชอนเป็นคนทำเรื่องนี้ลาโดขอคุยกับ2 คนนั่นเอลีนาคิดว่าพวกนั้นไม่ยอมรับแน่ๆ2 คนนั้นสนใจแต่เรื่องชีวิตของโอไม่มีทางทำเรื่องเสี่ยงๆแบบนี้ตอนนี้ลาโดกำลังหลงประเด็นปัญหาจริงๆคือเอลซูนที่กำลังพยายามรวบรวมพื้นที่ที่อเล็กและลาโดดูแลอยู่เอลีนาสั่งให้จัดการเรื่องนี้ให้ได้มิฉะนั้นเธอจะลากครอบครัวทั้ง3 คนมาชดใช้เรื่องนี้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ดูเหมือนเอลีนาเองที่เป็นคนหลงประเด็นแต่ลาโดก็ไม่กล้าเถียงตอนค่ำโอได้นั่งร่วมโต๊ะกับเอลีนาเธอได้คุยเรื่องต่างๆเอลีนาก็ดูจะรู้สึกดีกับโอเพราะแม็กดาลูกสาวคนเดียวที่เหลืออยู่ก็ไม่ค่อยสนใจเธอโอถามเรื่องเส้นทางชีวิตของเอลีนาเธอจึงเล่าให้ฟังว่ามันคือตำแหน่งที่ได้รับสืบทอดสามีของเธอถูกฆ่าลูกชายฝาแฝดก็ถูกฆ่าเอลีนาจึงต้องมาทำตรงนี้เองเพื่อลูกอีกคนที่ยังเหลืออยู่แต่แม็กดาอายที่มีแม่เป็นหัวหน้าแก๊งแต่นั่นก็ทำให้เอลีนาภูมิใจที่รู้ผิดเป็นผิดโอกล่าวขอโทษเพราะเธอยังมีชอนและเบนแต่สามีของเอลีนาตายไปแล้วเอลีนาบอกเธอเอ็นดูในตัวโอแต่ถ้าไม่มีทางเลือกเธอก็ต้องจัดการเบนและชอนเพราะมันเป็นวิถีของเธอโอบอกเอลีนาไม่มีทางทำอะไรพวกเขาได้เพราะเขาทั้งคู่เป็นของเธอเอลีนาพูดแบบเจ็บแสบกลับมาเธอบอกถ้าเบนและชอนรักเธอจริงเขาทั้ง2คงไม่แบ่งปันตัวโอแบบที่เป็นอยู่นี้เงินแลกตัวโอต้องใช้13 ล้านแต่เบนมีเพียง10 ล้านและคงปล้นอีกไม่ได้แล้วเขาจึงต้องใช้แผนอื่นในการโจมตีเอลีนาเบนให้สปินจัดการเอาเงินเข้าบัญชีอเล็กหลายบัญชีและซื้อทรัพย์สินต่างๆมากมายทำการปั่นบัญชีของอเล็กเพื่อป้ายความผิดว่าอเล็กเป็นคนปล้นเงินเองจากนั้นนำหลักฐานต่างๆไปมอบให้ลาโดด้วยตัวเองถึงโรงแรมในเม็กซิโกซึ่งตอนนั้นก็เป็นตอนที่ลาโดกำลังคุยกับเอลซูนพอดีเอลซูนมาเพื่อชักชวนให้ลาโดไปทำงานกับเขาและดูเหมือนจะบรรลุข้อตกลงเมื่อเอลซูนกลับไปแล้วเบนส่งเอกสารการเงินและรายงานทรัพย์สินของอเล็กให้ลาโดมีท่าทีไม่เชื่อแต่เบนก็วางเอกสารไว้แล้วกลับไปทันที
คืนนี้โอมีเรื่องบางอย่างจะคุยกับเอลิน่าและเธอก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปคุยในห้องโอกล่าวขอโทษเรื่องคืนก่อนที่เธอพูดให้เอลิน่ารู้สึกไม่ดีคืนนี้เธอนอนไม่หลับและอยากจะคุยกับใครสักคนจึงมาหาเอลิน่าโอเดาเรื่องราวในทีวีได้หมดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มมันทำให้เอลิน่ารู้สึกผ่อนคลายไปด้วยโอเล่าให้ฟังว่าเธอไม่มีพ่อเอลิน่าบอกเธอก็ไม่มีพ่อเช่นกันและเธอก็ไม่เคยหัวเราะหรือร้องไห้เลยตั้งแต่สูญเสียสามีไปเพราะเธอโบท็อกหัวใจเอาไว้แล้วโอคิดว่าโบท็อกใช้กับหน้าซะอีกเอลิน่ารีบปฏิเสธพร้อมกับหัวเราะหน้าเธอไม่เคยใช้โบท็อกโอดีใจมากที่หลอกให้เอลิน่าหัวเราะได้มีสายโทรศัพท์เข้ามาทำให้เอลิน่ามีสีหน้าเครียดสั่งชิกิต้าพาโอกลับไปห้องทันทีและพูดตามหลังสองคนนั้นทำให้โอต้องตกเป็นตัวประกันภาพตัดมาในสถานที่ลับแห่งหนึ่งอเล็กถูกจับมัดโดยลาโดแล้วใช้แส้ฟาดแบบไม่เลี้ยงอเล็กหน้าอาบไปด้วยเลือดลูกตาหลุดจากเบ้าเหล่าสมุนลาโดส่งเสียงเชียร์และหัวเราะชอบใจซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่ให้ข้อมูลทุจริตอย่างเบนกับชอนก็ต้องมาอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยเบนรับไม่ได้กับภาพตรงหน้าเอลิน่าก็เช่นกันแต่เมื่ออยู่ในตำแหน่งนี้เธอต้องเหี้ยมถ้าอยากจะอยู่รอดลาโดได้ข้อมูลอเล็กโทรหาเอลซูนถึง17ครั้งรวมถึงทรัพย์สินต่างๆมากมายลาโดยื่นข้อเสนอถ้าอเล็กรับสารภาพจะได้เงินประกันชีวิตครอบครัวจะไม่ลำบากแต่ถ้ายังปากแข็งลาโดจะลากพวกเขามาฆ่าต่อหน้าอเล็กเมื่อไม่มีทางเลือกอเล็กจึงจำใจต้องยอมรับแม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยเอลิน่าสั่งนำตัวโอมานั่งดูเหตุการณ์นี้เพราะเบนเป็นคนให้ข้อมูลลาโดเอายางรถครอบตัวอเล็กแล้วเอาน้ำมันราดเขาทั้งตัวลาโดจุดแฟร์ส่งให้เบนชอนเข้ามาห้ามและเสนอตัวจะทำแทนแต่เอลิน่าสั่งมาต้องเป็นเบนเท่านั้นเบนจำใจต้องทำเขาปล่อยแฟร์จากมือมันล่วงลงสู่พื้นไฟลุกท่วมร่างของอเล็กตอนนี้เบนรู้แล้วว่าข้อมูลที่เดนนิสให้มามันไม่จริงเอลิน่ายังมีลูกสาวอีกคนหนึ่งเบนได้ยินอเล็กพูดชื่อแมกดาก่อนเขาจะตายฉะนั้นแผนจะต้องเปลี่ยนเบนต้องหาแมกดาให้เจอและจับตัวมาบ้างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนตัดมาที่บ้านเดนนิสเขาอยู่กับลูกอีก2คนส่วนภรรยาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายต้องนอนที่โรงพยาบาลลาโดมาหาถึงที่บ้านพร้อมกับคนงานทำสวนลาโดอาสาจะทำสวนให้ฟรีเสียงเครื่องพ่นลมจากคนสวนดังกระหึ่มไปทั่วบ้านเดนนิสรีบไล่ลูกๆขึ้นห้องทันทีลาโดต่อว่าเรื่องเดนนิสขายข้อมูลเอลิน่าแต่เดนนิสขอให้เชื่อใจเขาเองก็เป็นคนของเอลิน่าเช่นกันเดนนิสเองก็เป็นผู้ให้กรีนการ์ดแก่ลาโดยืนยันเดนนิสเป็นคนขายข้อมูลให้เบนเอลซูนไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้ที่เขารู้เพราะตอนนี้ลาโดก็ทำงานให้เอลซูนเดนนิสแทบไม่เชื่อหูตัวเองลาโดตกลงทำงานกับเอลซูนเมื่อ2 วันที่ผ่านมานี่เองและเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเบนและชอนเป็นคนปล้นเงิน3 ล้านไปลาโดต้องการเงินคืนมาเพราะเป็นเงินของเขาเดนนิสได้ไอเดียที่จะได้เงิน3 ล้านคืนแต่เขาต้องได้ส่วนแบ่งด้วยทำให้ลาโดสนใจขึ้นมาเดนนิสบอกจะขายข้อมูลแมกดาให้กับเบนจากนั้นให้เบนไปแก้ปัญหาเองเขากับลาโดก็จะได้เงินและลอยตัวจากเรื่องนี้วันต่อมาเดนนิสก็มานั่งรอเบนที่ชายหาดและตกลงกันที่ราคา3 ล้านสำหรับที่อยู่ของแมกดาได้สำเร็จชอนมาจัดการยามที่คอยเฝ้าแมกดาได้อย่างง่ายดายแล้วจับแมกดามายัดใส่ตู้เย็นวิดีโอคอลหาเอลิน่าเมื่อเอลิน่าเห็นก็ตกใจมากตอนนี้คนถือแต้มต่อเป็นเบนและชอนแล้วเบนขอแลกตัวโอกับแมกดาโดยไม่ต้องใช้เงินสัญญา3 ปีต้องหายไปแล้วอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีกซึ่งเอลิน่าก็ยอมทุกอย่างการกำหนดวันและเวลาแลกตัวจะบอกอีกครั้งเอลิน่าก็รับปากโดยลาโดนั่งดูเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยรอยยิ้มที่มุมปากจากนั้นลาโดนำโอมาล่ามโซ่ลาโดชมว่าเบนทำได้ดีทีเดียวอีกไม่นานโอก็ได้กลับบ้านแต่อยากให้ดูบางอย่างลาโดเปิดคลิปในวันที่โอไม่มีสติเพราะดื่มน้ำที่ผสมให้ลาโดข่มขืนเธอและถ่ายคลิปเก็บเอาไว้โอถมน้ำลายใส่หน้าลาโดด้วยความขยะแขยงแต่มันก็ยิ้มรับแบบเร็วธรรมชาติการแลกตัวมีขึ้นที่สุสานเก่าอีเดนแดงโอโดนล่ามาในรถที่มีลาโดและเอลิน่าโดยลาโดสั่งพลแม่นปืนของตัวเองแอบซุ่มอยู่ส่วนแมกดาก็มีเบนกับชอนคุมตัวมาและแน่นอนเพื่อนๆทหารของชอนก็แอบมาซุ่มอยู่เช่นกันแต่ห่างออกไปเกือบ2 ไมล์ด็อกมองเห็นสมุนลาโดที่ซุ่มอยู่ชัดเจนจากตรงนี้ชอนและเบนมาพร้อมกับเสื้อเกราะชอนบอกตอนนี้เหมือนพวกเขาตายไปแล้วและเดี๋ยวก็เกิดอีกครั้งมันเป็นแบบนี้ซ้ำๆตอนอยู่ที่อิรักเมื่อถึงจุดแรกตัวเอลิน่าปล่อยโอเดินไปก่อนเมื่อเบนได้ตัวเธอแล้วจึงปล่อยแมกดาเดินไปเมื่อแมกดาเดินมาถึงเอลิน่ากอดลูกด้วยความเป็นห่วงแต่แมกดากลับมีท่าทีรังเกียจแม่อย่างเห็นได้ชัดรีบขึ้นรถไปทันทีก่อนกลับเอลิน่าหันมาถามว่าใครคือหนอนชอนยิ้มก่อนจะมองไปที่ลาโดเอลิน่าชักปืนยิงไปที่ลาโดด้วยความโมโหแต่ลาโดรออยู่แล้วและเร็วกว่ายิงเอลิน่าไป2 นัดชอนเห็นแบบนั้นก็เลยยิงลาโดแต่ชอนก็ถูกยิงที่แขนเช่นกันจากนั้นเพื่อนๆของชอนก็ระดมยิงลาโดจนต้องหนีไปทางท้ายรถชอนวิ่งตามไปก็ถูกส
ไนป์ยิงขาจนล้มลงแต่สไนป์คนนั้นก็ไม่รอดในเวลาต่อมาเบนรีบตามไปสมทบแม็กด้าวิ่งไปหาแม่และร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงโอวิ่งเอาปืนไปจ่อหัวเอลิน่าแม็กด้าห้ามและร้องขอชีวิตแม่เธอบอกรักแม่มากๆเอลิน่าขอโอช่วยแม็กด้าด้วยก่อนจะสิ้นใจตรงนั้นชอนถูกลาโดยิงอีก1 นัดเบนย่องมาทางด้านหลังและยิงลาโดไป2 นัดแต่ลาโดก็หันกลับมายิงเข้าที่คอจนเบนล้มลงลาโดกระเสือกกระสนหนีโอเดินมาหาอย่างช้าๆด้วยความแค้นเขาร้องขอชีวิตเธอเขายังไม่อยากตายเขามีครอบครัวที่ต้องดูแลและลูกก็ยังเล็กๆแต่โอไม่ฟังเธอยิงลาโดตายตรงนั้นแล้วเอาโทรศัพท์ลาโดมาทำลายอาการเบนแย่มากๆโอประคองด้วยความเป็นห่วงชอนฉีดอะดรีนาลีนให้เบนฉีดให้โอและตัวเขาเองจากนั้นทั้ง3 คนก็นอนกอดกันอยู่ตรงนั้นแต่เดี๋ยวก่อนเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่โอคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเท่านั้นก็อย่างที่โอเคยบอกตั้งแต่ต้นเรื่องแหละครับว่าเธออาจจะไม่ได้อยู่เล่าจนจบเพราะต่อจากนี้ไปเดนนิสจะเป็นคนเล่าเองย้อนกลับไปตอนแรกตัวชอนสั่งให้เอลิน่าถอนพวกซุ่มยิงออกไปให้หมดเอลิน่าหันมาสั่งลาโดแล้วพาโอเดินไปหาเบนลาโดถอนหายใจแล้วเดินมาขึ้นรถปิดประตูเอลิน่าได้ยินเสียงปิดประตูก็เลยหันมาดูลาโดยกมือบ๊ายบายแล้วก็ขับรถหนีไปมีขบวนเฮลิคอปเตอร์บินมาเอลิน่ารีบแลกตัวประกันเธอถอดสร้อยเพชรเส้นโตที่ใส่ประจำให้กับแม็กด้าแล้วบอกให้รีบหนีไปเดนนิสตัวแสบนำกำลังตำรวจมาที่นี่เป็นขโยงเอลิน่ายอมมอบตัวตำรวจจับลูกน้องเอลิน่าได้ทั้งหมดยกเว้นลาโดจากเหตุการณ์นี้เดนนิสกลายเป็นตำรวจฝีมือดีที่สามารถทลายแก๊งค้ายากลุ่มบาฮาคาเทลที่มีเอลิน่าเป็นหัวหน้าลงได้เอลิน่าได้รับโทษจำคุก30 ปีส่วนลาโดก็จับมือกับเอลซูนสร้างธุรกิจแบบสะดวกโยทินเบนและชอนได้รับการรับรองจากเดนนิสว่าทั้ง2 คนคอยเป็นสายให้มาตลอดแต่นี่ก็เกือบเดือนแล้วที่พวกเขายังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมาตอนนี้เบนชอนและโอเหมือนคนที่ไม่มีตัวตนไม่มีใครพบเห็นทั้ง3 คนกัญชาของพวกเขายังมีคนพูดถึงอานุภาพของมันพวกเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่จาเมกาแอฟริกาหรืออาจจะเป็นเอเชียใต้บางประเทศที่มีกัญชาเสรีแล้วหนังก็ตัดจบลงครับให้ทายว่าหนังเรื่องนี้คนที่เลวและสบายที่สุดคือใครแทบไม่ต้องเดาเลยเดนนิสกับลาโดนั่นเองและลาโดกับเอลซูนก็ครองตลาดแต่เพียงเจ้าเดียวโดยไม่มีเอลิน่ามาเป็นคู่แข่งอีกต่อไปส่วนชอนเบนและโอก็คงปลอดภัยจากตำรวจเพราะถ้าโดนจับเดนนิสถูกเบนแฉเรื่องสวยแน่ๆสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ